เอาไว้ทีจ้ามันนี่พักมันเย็บเห็ดเนาะเมื่อไรเห็ดซ้ำเห็ดกินเมื่อไรเห็ดใจเพียมันแห้งมันแหลกทักโคตรวันนี้ชนิดเมื่อวานนี้มันนี่แต่ชนิดภาคนั้นเห็ดอาหารเห็ดนักกินอาหารวันนี้นักไม้ไข่ก็สีในทั่วทั้งยุโรปไปทั่วกันค่ะสิเมื่อไรสิไปเที่ยวกับสามีน่ะสิพาไปทั่วโลกค่ะวันนี้ก็สิค่อยๆทยอยส่งคลิปมาให้เบิ่งนึกนะว่าไปเที่ยวเมืองไทยมื้อนี้เมืองไหนเป็นจังไดแน่คือบ้านเฮาบ่อาหารการกินเขาเป็นจังไดแน่จ้ะไปพอกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะสวัสดีค่ะวันนี้สิมาเฮ็ดอันนี้เด้อวันนี้จะทำกับข้าวค่ะไปเฮ็ดทำกับข้าวมาแล้วนะเบิ่งสิเฮ็ดผ้าผ้าเนื้อลาบเนื้อคือบ้านเฮานั่นเป็นของใส่บักพริกเด้อบักพริกให้มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดข้าวคั่วมักหลายก็ใส่หลายข้าวคั่วเอาวันนี้ก็สิใส่น้ำอันนี้น้ำซอสซีอิ๊วขาวนะคะนี่แล้วใส่หลายมันจะเข้มพอวันนี้ก็ใส่นี่หัวหอมแดงซอยอันนี้บักพริกมักเผ็ดก็ใส่หลายใบมะกรูดปลูกเองเลยค่ะอันนี้ก็หัวหอมซอยค่ะอันใบหอมซอยอันนี้ก็พักสะระแหน่ก็ปลูกเอาเด้อนี่ก็ใส่แบบนี้ใส่ลงไปผ้าเนื้อนี่นี่อาหารข้นมานี่ส่งมานี่ส่งมันคือแห้งค่ะมันนี่ฮะเอาหมักน้ำใส่มานี่หมักน้ำใส่เยอะใส่หลายมันสิสมให้หมักสมให้หมักผสมเอาใส่หลวดเอาเนาะเอาใส่หน่อยๆวันนี้มันสิสมเดี๋ยวชิมมันกันไหนเสียบป่ะชิมทำอร่อยเสียบโอเคมานี่โอเคอร่อยวันนี้เอาใส่จานแล้วมั้ยใส่จานค่ะนี่ผ่าเลือดเสียบมาเรื่อยมันนั่นกันมันแรงน่าเห็นไหนไปเสียบปะไปเจ็บเพชรไปเลยเจ็บเนาะนี่แหละมาแรงผ่าเลือดนี่แหละเนี่ยคือมันเป็นเต้าหู้นั่นน่ะเต้าหู้แล้วถ้าเอามาทอดทำมือไม่กระปิ่งนะทำไม่เอาปิ่งถ้าเอาทอดเอาให้กันแหละปิ่งเมื่อไรเดี๋ยวค่อนข้างด้านที่ทอดอย่างตำรวจให้มีโอเพียนเขาเป็นอย่างอีกละเอาอันนี้ใส่กันให้มันสวยงามนี่ปลูกเองนะนี่ปลูกเองมันเพี้ยนค่ะเอานี่ให้มันสวยงามเอาแบบพี่กินให้มาเห็นรถเอาเร็วๆมาเนี่ยนี่แหละค่ะนะผ่าเนื้ออันนี้ข้าวทอดค่ะมันนี่อันนี้เห็ดไห่ซามี่ค่ะนี่ค่ะทอดเรียบร้อยแล้วนั่งสุกใช่เอาน้ำมันเลยค่ะอันใช้ที่ทอดเลยน้ำมันทอดถ้าให้มันน้ำมันออกก่อนจะกินได้นี่ทำไมเห็ดมันไม่ยากหรอกนะเขาแล้วก็เอาพวกรสใส่เอายังใส่เอาใส่หลวดเลยมันเสียมันนวดใส่หลวดถ้ามันเห็นอย่างนึงเนาะ
ไปเฮ็ดทีแล้วเอาซุปแล้วมานี่เสิร์ฟได้ค่ะอันนี้เต้าหู้ขาวเนี่ยมันนี่สิไม่ทันเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะจ๊ะถ้าสิไม่เห็นถอดใส่อันนั้นถอดใส่ไอ้โอ้ยห่าเนี่ยนั่นพันแบบลูกเต๋าแบบนี้แหละค่ะถ้าให้ไฟอ่อนก็เท่าให้นั่นมันนี่เอาไว้ที่สาให้น้ำมันห่อนแล้วให้เอาใส่กระทะนั่นมาเลยเด้อเพื่อฝ้าวน้ำมันห่อนไฟมันนั่นห่อนแล้วนั่นน้ำมันใส่ทอดให้มันเหลืองนะจ๊ะทอดให้มันเหลืองนิดหน่อยอุ้ยมันเห็นใส่ทอดเป็นเห็ดแบบนี้แหละมือทำสะอาดเลยได้เห็นนิ้วอย่าให้ยาเล็บมือให้สั้นเข้าไว้เวลาเราทำกับข้าวนี่ได้น่ากินเอาไปทอดเลยทอดเอาน้ำมันใส่เอาใส่หลายเด้อน้ำมันถ้าถอดเต้าหู้เหลืองๆแล้วมันนี่ถ้านี่นะเต้าหู้ถ้าถอดเหลืองๆมาหั่นเป็นสีเหลืองแล้วเอาไว้อีกวันมันนี่เอากระเทียมใส่ให้หมักไม่หมักเนาะเราไม่เอาใส่เด้อถ้าเห็ดเละเขาบอกกระเทียมใส่หรือว่าถ้าเห็ดเละเขาบอกใส่กระเทียมแบบนั้นหมักไทยหมักมันเนาะมันนี่เขาความใหญ่เนี่ยหั่นก็ผัดให้มันหอมสูตรไทยสูตรมันเด้อมักเลยเห็ดโหลดก็ใครมักเห็ดแบบนี้นะมักเอาทักอันนี้เห็นมันหอมอันนี้เห็ดไส้แห้งเลยไม่ใช่ใหม่เห็ดไส้อ่อนๆมันนี่ถ่านจะเข้าแต่มันกำลังหอมแล้วเราจะเอาอยู่ใส่เครื่องใส่เราจะพักให้มันหอมอันนี้มันไม่ใช่ไข่พริกแกงเวลาทางนี้หมักขี้เชี่ยอยู่น้ำนะทอดหมักขี้เชี่ยพักให้มันพักมันหอมเห็นไข่ถ้าให้มันหอมมันก็จะออกมันให้มันหอมมันนี่เอานี่ใส่ได้มันนี่เอาหูใส่น้ำตาลเอาใส่มาช้อนหนึ่งทำนี่นะน้ำตาลช้อนหนึ่งนะคะใส่อันนี้มันนี่เหนียวขาวคัดอันเนี่ยมันไม่ติดแซ่บรสชาติออกอันนี้สิล่ะสีมันจะออกแดงคัดเขากันแล้วคัดใส่ข้าวก็จะคัดจนดอกซุปแล้วเอาอีกใส่มาเลยพอแล้วปิดไฟได้แล้วนั่นแหละนำมาเลยจักรยานจักรยานหรอไม่เห็ดแบบทะเลเป็นน้ำจ้ะที่ฉันละครเองครับนี่นะคะเต้าหู้ผัดใส่เต้าหู้ผัดใส่มะเขือเทศ
น้ำมันชอบมะเขือเทศค่ะตักใส่ยันเผ็ดผสมยันแล้วเอามันนี่แหละเรียบร้อยทั้งอักเขาของฉันนี่อุ้ยทุกคนพบเธอเอานี่เรียบร้อยแล้วจ้ะยังไงมันมากมานี่แล้วไปกินมันตอนนี้เรียบร้อยแล้วกินได้มานี่สิไม่ไปละก่อนนะคะนี่พอกันคลิปหน้าที่ประเทศคนละที่เที่ยวค่ะไม่ไปไม่กินน้ำอันเปิ้ลค่ะโชคดีค่ะ